สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กจะทำเมนูอีสานอีกหนึ่งเมนูนะคะแต่พอคุณผู้ชมได้ยินชื่อเนี่ยจะชอบคิดว่าเป็นเมนูฝรั่งหรือเปล่าหน้าตาจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะนั่นคือเมนูซุปมะเขือนั่นเองค่ะซุปมะเขือของเล็กหน้าตาเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูซุปมะเขือนะคะเริ่มด้วยมะเขือเปราะค่ะปลาทูนึ่งค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะน้ำปลาร้าค่ะตรงนี้นะคะในส่วนผสมหลักตรงนี้นะคะเล็กจะนำไปต้มหม้อปลาร้านะคะต้มให้สุกก่อนจนมะเขือสุกดีได้ที่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำไปโขลกแล้วก็ปรุงรสค่ะในส่วนขั้นตอนการปรุงเมนูซุปมะเขือนะคะจะมีพริกแดงจินดาค่ะหอมแดงกระเทียมไทยค่ะตรงนี้นะคะเราจะไปคั่วให้สุกนะคะหลังจากนั้นก็จะนำมาโขลกรวมกันค่ะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะส่วนผสมครบแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเราจะมาเริ่มลงมือทำเมนูซุปมะเขือกันนะคะสำหรับเมนูซุปมะเขือเนี่ยจริงๆเป็นเมนูอีสานบ้านเราเนาะซึ่งแบบว่าคนได้ยินชื่อครั้งแรกจะนึกว่าแบบมันเป็นซุปฝรั่งหรือเปล่าใส่น้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ค่ะซุปมะเขือเนี่ยจะนัวต้มปลาร้านะคะเลยก็จะเริ่มแรกจากการต้มหม้อปลาร้าก่อนก็คือจะต้มมะเขือเปราะนะคะให้สุกแล้วก็ต้มปลาทูด้วยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะค่อยมาคั่วพริกแล้วก็โขลกค่ะอันนี้น้ำเดือดแล้วก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะอันนี้จะแค่ดับกลิ่นตามด้วยน้ำปลานะคะ1 ถ้วยเลยวันนี้ซุปมะเขือนะคะเล็กเลือกใช้ปลาเป็นปลาทูนะคะหลายๆคนก็สามารถที่จะเอาสูตรไปประยุกต์ได้ค่ะแต่ว่าปลาทูเนี่ยหาง่ายสุดละในบ้านเราจริงๆก็ถ้าแถบอีสานก็จะมีปลาดุกปลานิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะโขลกรวมได้เหมือนกันขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะจะใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเพราะว่าเราต้องให้มะเขือเปราะนะคะสุกแบบจนเขาแบบว่าเป็นสีแบบสีคล้ำสีเข้มอะค่ะสุกจนนิ่มเลยเพราะว่าจะได้โขลกง่ายด้วยค่ะอันนี้น้ำเดือดแล้วใส่มะเขือไปเลยพอมะเขือสุกแล้วนะคะถึงค่อยเอาปลาทูลงไปต้มนะคะอันนี้ก็ลดขั้นตอนความยุ่งยากค่ะเราต้มปลาทูไปพร้อมเลยหรือว่าจริงๆเนี่ยสามารถที่จะเอาปลาทูไปทอดแทนก็ได้นะคะแล้วแต่คุณผู้ชมที่จะเลือกแบบประยุกต์ปรับสูตรได้หมดเลยปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวพอมะเขือสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากมะเขือเราเริ่มสุกนะคะจับดูแล้วเนี่ยเขาเริ่มนิ่มแล้วก็ใส่ปลาทูนึ่งลงไปได้เลยค่ะเอาลงไปต้มพร้อมกันเลยไม่ต้องนานนะคะเดี๋ยวรอปลาทูแบบเนื้อเขาแบบว่าสุกนิ่มนิดนึงแล้วก็เอาขึ้นพร้อมกันได้เลยค่ะหลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงต่อไปได้เลยหลังจากที่เราตั้งกระทะนะคะเป็นไฟอ่อนนะคะร้อนแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมก็เริ่มคั่วพริกหอมแล้วก็กระเทียมได้เลยค่ะใส่กระเทียมนะคะอันนี้เล็กเลือกใช้กระเทียมไทยนะคะหอมแดงแล้วก็พริกค่ะก็สำหรับอัตราส่วนและวิธีการทำนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามดูอย่างละเอียดได้ค่ะที่ทางเว็บไซต์นะคะ foodtravel.tv ค่ะเลือกใช้กระเทียมไทยเม็ดเล็กนะคะกลีบเล็กเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีความหอมมากกว่าเวลาที่เราตำน้ำพริกอะค่ะมันก็จะมีความแบบกลมกล่อมหอมแต่ถ้าหากกระเทียมไทยไม่ได้เนาะแบบมีกระเทียมจีนกลีบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมก็ใส่แค่ประมาณ 4-5 กลีบก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คั่วให้สุกนะคะ
วิธีสังเกตนะคะว่าพริกหอมแล้วก็กระเทียมเริ่มสุกนะคะเนี่ยค่ะจะมีเสียงดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้ค่ะก็คือพริกเขาเริ่มที่จะสุกแล้วค่ะเริ่มที่จะแตกแล้วกลิ่นก็จะฉุนขึ้นเล็กน้อยนะคะตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะนำหอมกับกระเทียมนะคะมาคั่วเนี่ยคุณผู้ชมก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าจะได้เชื้อราที่อยู่ในหอมกับกระเทียมค่ะจะได้ออกไปด้วยโอเคสุกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะหลังจากที่เรานะคะทำทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะก็เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงเมนูซุปมะเขือนะคะเริ่มจากเอาพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะที่เราคั่วสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาโขลกค่ะอันนี้ก็เล็กจะใช้อัตราส่วนรสชาติในแบบที่เล็กทานนะคะก็คือจะเผ็ดหน่อยก็จะใช้พริกสัก 10-12 เม็ดนะคะแล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยโอเคค่ะหลังจากที่เราโขลกพริกหอมกระเทียมนะคะเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็จะใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะเป็นเนื้อปลาทูที่เราแกะเรียบร้อยแล้วก็จะโขลกนะคะให้เข้ากันกับพริกนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยใส่มะเขือลงไปค่ะปลาทูเข้ากันดีนะคะกับพริกหอมกระเทียมของเราแล้วเนี่ยเราก็จะใส่มะเขือลงไปเลยค่ะนี่ก็คือถ้ามะเขือเปราะของเราเนี่ยต้มสุกดีนะคะก็ไม่ต้องโขลกแบบละเอียดมากค่ะเดี๋ยวเราปรุงเลยนะคะเครื่องปรุงง่ายมากเลยค่ะก็คือมีน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะใส่ไป1 ช้อนก็น้ำปลาเล็กน้อยคือเขาจะมีความนัวปลาทูอยู่แล้วแหละเราก็ไม่ต้องใส่ปรุงอะไรเยอะเนี่ยแหละค่ะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยสะระแหน่คลุกเคล้าให้เข้ากันก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูซุปมะเขือค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปมะเขือนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะล้อมวงเข้ามากินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เล็กลาไปแล้วสวัสดีค่ะ